คาวาซากิก็ได้ออกเครื่องซีรีส์ใหม่ก็คืออัปเกรดจากตัว 400 เป็น 450cc โดยให้ชื่อว่าเป็น Ninja 500 แล้วก็ Z 500 เดี๋ยวมาพูดถึงตัวนี้กันครับสวัสดีครับก็เปิดตัวมาแล้วที่อิกมาโชว์นะครับก็เดี๋ยวเชื่อว่าปลายปีนี้เราคงได้เห็นมาขายไทยเพราะว่ามันประกอบระยองนี่เองครับแล้วก็มันถึงเวลาที่จะปรับปรุงอะไรบางอย่างในเที่ยวนี้คาวาเกินคาดถือว่าเกินคาดเล่นแรงก็คืออัปเกรดเครื่องยนต์ไป 451cc แต่ว่าจะใช้ชื่อรุ่นว่า 500 เลย Ninja 500 Z 500 เลยครับถามว่ามันไม่เต็ม 500 ใช้ชื่อรุ่น 500 น่าเกลียดไหมถ้าเอาตามตัวเลขมันก็อาจจะดูน่าเกลียดแต่ว่าทางฝั่ง Honda 500 ก็เครื่องยนต์ก็470กว่า cc ก็ไม่ได้เต็ม cc เหมือนกันแต่ว่าถ้าเรามองมุมคนบ้ารถนะซีรีส์500ถ้าโดมมอง performance นะครับซีรีส์500 Honda ก็วิ่งสู้400ของคาวาไม่ได้อยู่แล้วคือคาวาแรงกว่า cc น้อยกว่าแต่แรงกว่าทีนี้พอคาวาอัพเครื่องมาเป็น451มันจะเป็นยังไงบุคลิกเครื่องยนต์จะเป็นไงอันนี้ยังไม่มีใครเคยลองขี่นะครับแต่ว่าผมดูจากข้อมูลที่ออกมาก็เอามาเล่าให้ฟังเท่าที่มีข้อมูลแล้วก็มันประเมินได้ว่าประมาณไหนที่ออกมาดูดีไซน์เนี่ยดูผ่านๆรู้สึกเหมือนเดิมแต่จริงๆไม่เหมือนเดิมนะครับที่เปลี่ยนแน่ๆคือไฟหน้าเราหลุดพ้นจากปากจิ้งจกไปแล้วก็คือเป็นไฟหน้าตัวใหม่เหมือน R6 เจนปัจจุบันผมว่าสวยขึ้นจริงๆตัวเก่าเนี่ยผมชอบหมดเลยยกเว้นไฟหน้าก็โอเคนะรับได้แต่ว่าเวลามันดีไซน์ไปในข้อไฟลิ่งแล้วมันดูเหมือนรถฟันเหยินเหมือนหน้ามันแหลมๆฟันเหยินอะที่เขาเรียกกันปากหน้าจิ้งจกหน้าจระเข้มันเหยินๆแต่กลับกลายเป็นว่าไฟหน้าตัว400พอไปวางในแฟลิ่งZX4R ZX25R เนี่ยพอมันออกแบบมีแรมแอร์มีอะไรมันก็สวยดีนะครับแต่พอเป็นนินจา400มันไม่มีแรมแอร์มันเรียบแล้วพอเรียบปุ๊บแทนที่เขาทำแฟลิ่งให้โค้งมารับเขาทำแบบยิงตรงเพื่อความแหลมคมแต่พอมองข้างๆมันเหมือนรถฟันเหยินในความคิดผมนะแต่เอาว่าตัวใหม่เนี่ยยังดูเหยินอยู่แต่เหยินดูเหยินน้อยลงแล้วก็สวยขึ้นไฟหน้าดีไซน์สวยขึ้นเลยสวยขึ้นไฟท้ายก็ผมว่าทรงเดิมแต่ไม่เห็นรายละเอียดนะว่าตัวกรอบมันทรงเดิมไหมแต่ตัวลายไฟวิ่งข้างในไม่เหมือนเดิมครับแฟลิ่งที่ดูผ่านเหมือนเดิมแต่จริงเปลี่ยนไปหมดเลยผมมันเจาะรายละเอียดนะเอาเป็นว่าชุดสีชุดไฟลิ่งที่เหมือนเดิมเลยคือบางคนหน้ากับถังน้ำมันคือนี้รูปทรงเดิมเลยครับนอกนั้นทุกชิ้นดูผ่านมันเส้นสายสปอร์ตของคาวามันก็ภาษาดีไซน์คงใกล้เคียงกันอะดูคล้ายเดิมแต่ว่าไฟลิ่งทุกอย่างไม่เหมือนเดิมเลยรายละเอียดไม่เหมือนเดิมเลยครับไม่เหมือนเดิมเลยส่วนล้อแม็กทรงท่อก็ทรงเดิมแม็กก็เหมือนเดิมชกหน้าชกหลังเครื่องยนต์ไม่นับเครื่องยนต์ฟัวเฟรมอะไรก็เหมือนเดิมเอางี้ก็คือสรุปง่ายๆคือคล้ายๆเดิมครับแต่เครื่องยนต์ใหม่แรงกว่าแล้วปรับไฟลิ่งนิดหน่อยอีกอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าเหมือนเดิมไหมจานดิสเดิมเป็นจานเป็นคลื่นอันนี้เป็นจานกลมแล้วผมว่าสวยดีคลาสสิกดีทีนี้มาดูจุดที่เราเน้นหลักๆเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่เป็น450cc เพิ่มชักประมาณ7เกือบ7มิล 6.8 มิลอะไรประมาณนี้สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเครื่องบล็อกนี้นะฮะช่วงชักมากขึ้นจาก 51.8 เป็น 58.6 ก็คือ 6.8 มิลประมาณตีว่าประมาณ6เกือบ7มิล7มิลช่วงชักเพิ่มขึ้นลูกสูบทุกอย่างเท่าเดิมอัตราส่วนการแรงอัดถูกปรับลดลงจาก 11.5 ต่อ 1 เป็น 11.3 ต่อ 1แล้วแต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะแรงน้อยลงเพราะว่าชักมันเพิ่มตั้ง7มิลเขาลดการแรงอัดถูกแล้วมันจะได้เครื่องวิ่งสมูทขึ้นขี่สบายขึ้นเครื่องยนต์ก็ไม่เครียดมากเพราะว่าจังหวะการอัดมันอัดลมได้เยอะกว่าเดิมอยู่แล้วเพราะว่าชักมันยาวขึ้นนะครับแค่ตัวเลขมันดูน้อยลงแค่นั้นเองอย่างอื่นผมว่าก็เดิมลิ้นเร่ง32มิลเหมือนเดิมลูกสูบ2สูบขึ้นสลับก็คือ parallel twin ครับขึ้นสลับแบบภาษาบ้านๆตรงส่วนนี้ไม่เจาะลึกนะครับมาดูเครื่องยนต์มันอยู่ในสเปค A2 ก็คือสเปคเนี้ยใบขับขี่ประเภทนี้เป็นยุโรปกับออสเตรเลียครับก็คือจะเป็นใบขับขี่ประเภทมือใหม่ A2 ประเภทที่แบบว่าอายุไม่ถึงหรือว่าประสบการณ์น้อยอะไรเงี้ยก็คือเป็นขับขี่ประเภททำแล้วได้อันแรกๆก็จะขับขี่รถแรงกว่านี้ไม่ได้ที่ระเบียบเขาจะบังคับ
ให้เครื่องยนต์ความแรงไม่เกิน35กิโลวัตต์พอคิดเป็นแรงม้ามันน่าจะได้47ตัวแต่กันเหนียวคาวาก็ปั่นมาได้45ตัวทั้ง2รุ่นเลยคิดดูว่านินจา400ก็ได้แรงม้า45ตัวที่10,000รอบนะครับนี่พออัพเครื่องมานินจา500เนี่ยก็ยังได้45ตัวแต่มาที่ 9,000 รอบจริงๆเครื่องบล็อกนี้อยากกระซิบเครื่องบล็อกเนี้ยพื้นฐานมันพร้อมแรงครับคือโรงงานเขาอั้นมาเยอะมากทำนิดทำหน่อยนี้ทะลุ50 ม้าสบายๆครับไม่ต้องเปิดเครื่องไม่ต้องเปิดฝาวาล์วด้วยซ้ำครับทำแค่ระบบอากาศเดินท่ออะไรใหม่นิดหน่อยก็ทะลุ50 ม้าแล้วไม่ต้องจูนด้วยถ้าจูนก็ไปกับรายไกลกว่านี้เครื่องยนต์มันพื้นฐานมันพร้อมแรงอยู่แล้วแต่ตอนนี้มันเหมือนพอมีการเพิ่มชักขึ้นมันเหมือนคอนเซปต์มันเป็นรถทอร์กมากขึ้นนะพอดูแรงม้าที่ออกมาเนี่ยแรงม้าที่ออกมาแรงม้ามา45ตัวที่ 9,000 รอบจากเดิมมา10,000 รอบลดลง 1,000 รอบแล้วก็สิ่งน่าสนใจมากคือแรงบิดได้เยอะมากครับพอเราเพิ่มจักรเนี่ยเดิมเนี่ยเครื่อง400มัน37นิวตันที่ 8,000 แต่เที่ยวเนี้ย42นิวตันที่ 6,000 รอบโอ้โหแรงบิดมากขึ้นเยอะประมาณ5นิวตันแต่มาในรอบต่ำลง 2,000 รอบแต่ว่ารถเที่ยวนี้สไตล์รถเป็นรถมีทอร์คคือดึงทอร์คแบบนี้คือดึงกว่าเดิมแน่นอนครับแล้วพอแรงบิดขนาดเนี้ยอัตราทดก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ลดแรงบิดเยอะลืมบอกพอลดแรงบิดเยอะอัตราทดสามารถเปลี่ยนทดให้ยาวขึ้นได้สิ่งที่เราได้มาเป็นผลพลอยได้ก็คืออัตราสิ้นเปลืองดีกว่าเดิมประหยัดกว่าตัว400ลงมาแล้ว แรงกว่าแต่ประหยัดกว่าทำได้จริงครับทำได้จริงก็คือโดยข้อมูลเป็นทางการนะตัว400มัน 3.9 ลิตรต่อ100 โลตัว500 3.8 ลิตรต่อ100 โลเทียบเป็นกิโลต่อลิตรมันต่างกันประมาณโลนึงคือเดินนินจา400ที่เราวิ่งเอาแบบเพื่อนๆใช้งานอะวิ่ง90ถึง110คือตามกฎหมายนะก็กินอยู่แถวๆ25โลลิตรอันนี้ประหยัดขึ้นโลลิตรก็คือได้26โลลิตรแสดงว่าในความเร็วเท่ากันมันใช้รอบต่ำลงมาดูอัตราทดเกียร์ดีกว่าครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะผมพูดไปเรื่อยๆอัตราทดเกียร์บอกเลยว่าเกียร์1เกียร์6ตัวเกียร์ครับ1ถึง6เหมือนเดิมเป๊ะทั้งนินจา400ทั้งนินจา500นะครับสุดแซดก็เหมือนกันแซดมันใช้เครื่องบล็อกเดียวกันฮะเหมือนกันเป๊ะแต่สิ่งที่ต่างคือมี2อย่างคืออัตราทดขั้นต้นแล้วก็อัตราทดขั้นสุดท้ายอัตราทดขั้นต้นก็คือเฟืองที่เข้าเหวี่ยงมาขับชุดคัดนี่ขั้นต้นแล้วก็อัตราทดขั้นสุดท้ายก็คือสเตอร์อัตราทดขั้นต้นเปลี่ยนจากนินจา400ก็คือ 2.219 เป็นนินจา500ที่ 2.029 เอาแบบภาษาบ้านๆภาษามนุษย์ก็คืออัตราทดเกียร์ยาวขึ้นหรืออีกในหนึ่งคือในการหมุนเท่าเดิมใช้รอบเครื่องน้อยลงแต่กับการนับทีนี้พอมาดูสเตอร์กับกลายเป็นกลับด้านกันสเตอร์นินจา400อยู่ที่14 41สเตอร์นินจา500อยู่ที่14 43เอ้าทำไมเพิ่มสเตอร์คือพอเราคิดอัตราทดเกียร์รวมเนี่ยมันยาวขึ้นครับผมจิ้มเครื่องเลขให้ดูแล้วเดี๋ยวขึ้นให้ดูนี่ครับพอเราคิดอัตราทดรวมอัตราทดขั้นต้นรวมอัตราทดเกียร์รวมอัตราทดขั้นสุดท้ายหรือโซ่สเตอร์แล้วเนี่ยมันจะทำให้ทุกเกียร์เลยครับดูจากที่ขึ้นให้ดูครับทุกเกียร์เลยตัวเลขน้อยกว่าคือยาวกว่าตัวเลขมากกว่าคือสั้นกว่าหมายถึงว่าตัวเลขน้อยกว่าคือใช้รอบเครื่องยนต์น้อยกว่าในการปั่นรอบหลังเท่ากันหรือเอาแบบง่ายเอาอันนี้ผมคิดเป็นตรตาแล้วมันคือตัวเลขรอบเครื่องยนต์กี่รอบแล้วได้รอบล้อ1รอบดังนั้นถ้าตัวเลขน้อยแสดงว่ารอบเครื่องยนต์น้อยลงได้ล้อ1รอบแสดงว่ามันยาวกว่าโอเคไหมครับทีนี้มาดูอะไรเกียร์ต่อเกียร์1ตัวยา400ได้19นินจา500ได้18คือผมไล่เอาไม่ไล่ทุกเกียร์แล้วเพื่อนๆดูตัวเลขกันเนินทุกเกียร์เนี่ยยาวกว่าหมดเลยนินจา500ยาวกว่าหมดเลยเกียร์ที่เราสนใจคือเกียร์6 6.4 เดิมมัน 6.7 อันใหม่ 6.4 กว่าคือมันเทียบเป็นสเตอร์ต่างกันสักประมาณ2ฟันแต่ว่าไอเนี้ยอัตราทดเกียร์มันจะชิดเหมือนเดิมเพราะเราใช้เกียร์เดิมถูกไหมครับเราใช้เกียร์ลูกเดิมแต่ละเกียร์มันชิดเท่ากันแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันยาวขึ้นดูแล้วเป็นรถทอร์กจริงด้วยดังนั้นที่เกียร์6ความเร็ว100ถึง110เนี่ยรอบเครื่องยนต์ดูจาก
การคำนวณเนี่ยจะลดลงประมาณ500รอบประมาณ500แต่ว่าพอรอบเครื่องยนต์ลด500รอบแต่รถไม่ได้อืดขึ้นนะครับเพราะว่ากำลังมันมากทอร์กมันมากกว่าเดิมเยอะกำลังด้วยแรงม้าเท่าเดิมแต่ทอร์กมันมากกว่าเดิมเยอะมาที่รอบต่ำเลยทำให้ประหยัดขึ้นซึ่งก็เป็นไปได้แต่ความสำคัญคือถ้าตอนนี้เราก็ลุ้นๆนะว่าคาวาในบ้านเราจะรอดไหมรุ่นนี้ออกมาถือว่าก็สมน้ำสมเนื้อไม่ได้ว้าวเพราะเรายังไม่เห็นราคาถ้าออกมาราคาเดิมคือประมาณ200,000 ต้นถ้า200,000 ต้นนะเหมือนเดิม201,000อะไรเงี้ยก็พอได้แต่ก็ไม่รู้ตลาดตอบรับเท่าไหร่เพราะว่าคาวามีชื่อเสียงเรื่องราคาอะไหล่ค่าเซอร์วิสไม่ได้แพงค่าเซอร์วิสตามรอบอะก็มาตรฐาน1,000-2,000อะไรเงี้ยแต่ราคาอะไหล่เนี่ยผมก็ใช้คาวามันรู้สึกชิ้นที่เราโดนเนี่ยที่เราต้องเปลี่ยนหรือล้มแปะล้มไหลมันราคามันรู้สึกแพงคนเลยหนีราคามือสองเลยน่าใช้พอเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยผมไม่ได้ข้อมูลมาอีกอันหนึ่งเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยแรงม้ามาที่รอบต่ำลงทอร์กมากขึ้นมาที่รอบต่ำลงผมเดาว่าเลดไลน์น่าจะลดลงดูจากข้อมูลที่ได้นะอันนี้ยังไม่มีใครลองขี่ยังไม่มีข้อมูลจริงๆเรามาเลยจากข้อมูลที่ได้คือเดิมเนี่ยตัวคูณ400ตัดที่ 12,000 รอบพอแรงม้ามาที่รอบสูงนะครับมาสุดที่ 11,000 เหลือไหลอีก 2,000 รอบแต่เนี้ยพอแรงม้าสูงสุดมาที่ 9,000 ผมก็เอาสูตรเดิมเลยเหลือไหลอีก 2,000 รอบก็ตัดประมาณ 11,000 ก็คือรอบตัดเร็วขึ้นตัดที่ 11,000 แต่เกียร์ทุกอย่างมันอัตราโทษมันยาวขึ้นความเร็วปลายก็น่าจะเหมือนเดิมแต่ถึงเร็วขึ้นก็ประมาณนี้ในส่วนเครื่องยนต์นะครับก็เอาใจช่วยห่างๆว่าให้คาวาไปได้แล้วก็เอาใจช่วยผู้ใช้ด้วยคือเราใช้รถเราไม่ได้ว่าจะรักรถยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เพราะเวลาเรามาใช้เราซื้อพอเราซื้อเนี่ยค่ายไหนที่ออกมาแล้วดูคุ้มค่าดูบอกว่าประมาณเราซื้อมาแล้วบางทีซื้อต้องราคาเหมาะสมและเวลาใช้ต้องดูแลในราคาที่เหมาะสมครับเราถึงจะเหมาะที่จะซื้อถ้าซื้อถูกแต่ใช้แล้วมันแพงคนก็ไม่ซื้อหรือซื้อแพงเกินแต่อะไรถูกมันก็ต้องคิดเยอะหน่อยแล้วประมาณเนี้ยอันนี้ก็รอลุ้นว่าสุดท้ายราคาจะออกมาเท่าไหร่ผมเอาว่าทั่วไปเท่าเดิมก็พอรับได้แต่ว่ามันมีค่ายคู่แข่งที่ทำมาเครื่องอาจจะไม่ได้แรงกว่าแต่เขาราคาดีมากครับดีจนลืมข้อเสียอย่างอื่นไปเลยแต่อันนี้รอลุ้นคาวาว่าจะเป็นไงรอชมยอดขายปลายปีครับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ